แต่สมัยไหนเนาะเป็นสีฟ้าฟ้าเขียวๆอ่ะสวยมากยอดน่ากลัวไปดูตรงนั้นเขาทำอะไรอ่ะเขาหาปลาหรือเปล่าเขาหาปลาจริงๆตรงนี้ลงไปดูว่าเยอะเลยอ่ะลึกมากไม่มีใครได้ยินหรอกมาแล้วเหลือผัดไทยมีอะไรบ้างมีอันนี้สั่งเป็นชุดอาหารเช้าแบบฝรั่งแล้วก็อันนี้ไม่ได้สั่งอันนี้เขาเอามาให้เฉยๆแล้วก็วันนี้เป็นน้ำส้มแบบดูส้มจริงๆอ่ะส้มคั้นเลยอ่ะแล้วก็อันนี้เขาเปียกเส้นเปียกเส้นชิมมันชิมน้ำอ่ะเส้นเป็นไงนุ่มๆเส้นนุ่มมากอ่ะชิมข้าวเหนียวมะม่วงให้ชิมให้ดูพอเป็นแนวทางเนาะแนวทางความอร่อยครับแนวทางเผื่อใครมาพักไหนจะได้รู้ว่าอาหารเช้าเขามีอะไรมั่งอะไรเงี้ยพอเป็นแนวทางนิดๆหน่อยๆเนาะมาแล้วไทยผัดไทยท้ายชิมดูชิมให้ดูพอเป็นพิธีนะรู้ไหมว่าวันนี้โอปอเบิ้ลเอาอาหารฝรั่งด้วยแล้วก็ผัดไทยด้วยเบิ้ล2ดูมากเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวลืมละเดี๋ยวจะไปเอาผ้าแล้วก็ไปเช่ารถมอเตอร์ไซค์ไปน้ำตกหลีผีกันรอชมนะคะโอ้ยายเดี๋ยวเราไปเอาผ้านี่สิแขนผัดผัดสดผัดสดนี่สิเนาะรถเข็นผัดดีเดี๋ยวเราไปเอาผ้าร้านกิโลละ 8,000 กีบนะเพลงเดียวรอข้างหน้านะมานี่ซักผ้า2-3 รอบแล้วเพราะว่าเวลาเล่นน้ำมันก็เปียกมันก็อะไรก็ต้องมาซักเนาะเดี๋ยวเราพูดติดอ่างเลยเดี๋ยวเราจะเช่ารถมอเตอร์ไซค์รถจักรเนาะแล้วก็เดี๋ยวไปดีพีกันเลยเช่ารถเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อกี้ตรงร้านเช่ารถเขามีเพลงลิขสิทธิ์นะโอปอก็เลยไม่ได้เปิดตรงนั้นนะคะแต่ได้รถคันนี้มาเป็นเวฟ100เวฟS100นะคะเราเช่าตอนเกือบเที่ยงแล้วจาก80,000 กีบเขาเหลือ60,000 กีบส่งคืน6 โมงเย็นเนาะไปเราจะเดินทางไปกันแล้วก็ดูชมบรรยากาศ2 ข้างทางกันไปนะคะโอปอก็ไม่เคยเห็นว่าข้างหน้าทางมีอะไรมั่งจากตรงนี้ไปประมาณ20 นาทีนะคะ 4.7 กิโลก็ไม่ไกลมากไม่ไกลหรอกแป๊บเดียวถึงนะปั่นจักรยานชิวๆนะคะดูวิถีชาวบ้านตอนเย็นนะคะคลิปนั้นเนาะใครยังไม่ได้ดูก็ย้อนไปดูได้นะคะอุ้ยวัวที่นี่อ้วนทุกตัวเลยอ่ะดูท้องสิโอ้เขาถักแนวหาปลานี่บ้านพ่อสิงนั่นเห็นบวบบวบยาวเกือบเท่าตัวปออ่ะเกิน100 เซนอ่ะอันนี้มีวัดโอ้ปั่นจักรยานชิวๆก็ได้ตอนนี้จักรยานก็วันหนึ่ง10,000 กีบเลี้ยวขวาค่ะว้าวสวยงามมากโอ้ตอนเย็นก็จะมีคนมาอาบน้ำด้วยนะแถวเนี้ย
ตอนรอบที่แล้วที่โอปอขับมา เห็นคนอาบน้ำด้วยแต่ไม่กล้าถ่ายเขาว่าเขาใส่ผ้าน้อยอ่ะนี่น่าจะเป็นสะพานเก่าเมื่อก่อนโรงเรียนน้อยๆเร็วสะพาน200 เมตรผ่านเล็กน้อยยังไม่ไป200 เมตรเดี๋ยวดูก่อนดูสะพานก่อนอู้ดูทางไหนดีเขาจอดดูได้ทางนี้เป็นบ้านคนอ๋อโดนทางนี้เป็นภูเขาโอ้สวยโอ้ยังสวยเลยอ่ะโอ้ตรงนี้ก็มีอีกโอ้น้ำใสเห็นน้ำใสเห็นหินเห็นดินเลยอ่ะโอ้เสียว น้ำใสมาก น้ำยังใสหนูวิถีชีวิตคนริมน้ำโขงโอ้สุดยอดเลยเนาะโอ้ตรงนี้ก็มีร้านอาหารมีที่พักโอ้กำลังจะสร้างก็มีนะที่พักเยอะแยะเลยโอ้ที่พักริมน้ำเนาะคลาสสิกดีเนาะโรแมนติกดีเนาะปึ๊บนี่ไงเขาเขียนป้ายนี่ถ่ายบอทันแล้วรถจักรหัวรถจักรอยู่ไหนอ่ะโอ้นี่ไงหัวรถจักรเดี๋ยวแวะดูแป๊บหนึ่งโอ้เก่ามากเลยอ่ะตั้งแต่สมัยไหนเนาะ1866อ่ะถึง1868ถึง1868อ๋อใช้แค่2 ปีเองใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้ใช้อีกเลยใช้แค่2 ปีแล้วก็ไม่ได้ใช้อีกเลยเหลือไว้ให้พวกเราดูแค่นี้เป็นประวัติศาสตร์เล็กทางดุนอู้ใหญ่แล้วอ่ะอู้เป็นเหล็กแบบแข็งหนามากเขายกมายังไงเนี่ยไม่น่าเชื่อเราคนสมัยก่อนเขาจะคิดแบบนี้ได้เนาะสุดยอดเลยเนาะไปกันต่อเลยโอ้วันนี้ท้องฟ้าสีสวยๆไปเลยเป็นอุโมงค์สวยดีเนาะร้านอาหารคลาสสิกมากเลยเป็นไม้วัดคอนใต้ดูใน Google Map เขาบอกแบบนั้นโอ้เก่งแถบไม่ใหญ่รถตรงไหนนี่ข้างหน้านี่โอ้เห็นน้ำแล้วว้าวข้างหน้าน้ำเดี๋ยวเราจอดรถก่อนเนาะไปเดี๋ยวเราไปซื้อปีก่อนค่ะแล้วจักรยานเต็มเลยเขามีแต่คนปั่นจักรยานมาเสียดายอ่ะเราน่าจะปั่นจักรยานไปซื้อปีก่อนตังโอ้เขาเล่นน้ำได้มีที่เล่นน้ำด้วยไม่รู้นะนี่70,000พอดีบ่ปิดจักโมงค่ะ6 โมงโอเคมีเวลาเยอะไปโอ้มีไปวีดด้วยมีวิ่งเอเรียว่ะไม่ได้โอเคมาอีกแล้วไปไหมลงไม่ได้ไหมนั่นลงไม่ได้ลงไปดิเชียวเล่นน้ำได้ ตรงนี้เล่นได้ใช่ไหมสวิมมิ่งแอเรียบนตัวที่สบายดี
มื่อนี้คนมาหลาย ไหล บ้าง ปะคะ ลายขบวน เออ เจ๊อะไร สลี อาจจะกว้างรถไวมาก โอ้ต้นไผ่ตรงนั้นสวยมากเลยอ่ะกอไผ่อ่ะโอ้ตอนน้ำเยอะน่าจะเต็มนี่น่าจะสวยมากเลยเนาะ นี่ โอ้ จะลองไหม คิดว่าปากกล้าไหมปากกล้าหรือเปล่าปากกีดถือกล้องแล้วกรีดแล้วปล่อยกล้องลงไปทำไง เดี๋ยวเอาเชือกมัดมือไว้ด้วย เดี๋ยวทำใจขอคิดกันสวยมากดูทำไมเป็นอย่างเงี้ยทำไมเป็นอย่างงี้ สวยมากเลยอ่ะแปลกไหมหรือว่าเขาดัด หรือว่าเป็นพันธุ์มันถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะโอ้ ดู เดี๋ยวนะ มัวแต่มองน้ำตก ก็น้ำตกมันอยู่ตรงนั้นผมมาแต่มองน้ำตกอู้อันนั้นที่วิทน้ำอ่ะกังหันเขาเรียกอะไร หันวิท ที่ ย์ ผ น้ ลิตน้ำอ่ะโอ้มีคายักด้วยอ่ะเดี๋ยวรอดูว่าเราจะทำกิจกรรมอะไรได้บ้างที่นี่ ำมันต้นไม้ข้างบนดูต้นมะขามซิปไลน์ ซิปไลน์อยู่ข้างบนสวยเหมือนเขายังใช้อยู่ด้วยนะแต่ว่าตอนนี้มันไม่มีน้ นี่เห็นท่อปะเนี่ย ำ ที่สูบน้ำขึ้น เสียบตาไม่หมดนึดทรายเป็นระยิบระยับอีกแล้วอ่ะเหมือนที่เราไปเมื่อวานเลย สูบน้ำตรงนี้ก็ใส่แล้วก็ดู ใสมาก เลยอะ ใสมองเห็นพื้นเลยอ่ะ ทราย เอ้าหายเอ้าหาไม่เจอ ทำไมวันนี้ปอเปิดจังเลยอุ้ยมีปลาด้วยดู เยี่ยมมาก น้ำน้อยมากดูดิ ตรงนั้นไม่มีน้ำ น้ำน้อยแต่ว่าใสมากอ่ะมีปลาน้อยๆด้วย น้ำแรงเขาไม่ขนาดนี้ เป็นสีฟ้าฟ้าเขียวๆอ่ะ สวยมากโอ้สวยมากแอ่งนั้นอ่ะเห็นไหมแอ่งนั้นอ่ะเป็นสีฟ้าเขียวๆอ่ะสวยมากอย่างน้ำใสอ่ะเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนู้นมันใกล้น้ำตกมากเลยอ่ะ เห็นข้างล่างอ่ะ ดูน้ำดูมากดูตรงนี้ดูตรงนี้ก่อนเดี๋ยวไปลงตรงนั้นสวยมากดูมันไหลเป็นช่องไปเลยอ่ะ สวยมากอ่ะ เป็นร่องหินอ่ะตรงนั้นน่าจะสวยมากอ่ะ น้ำมันเป็นร่องอะเป็นน้ำใสๆเอ้าเราต้องอ้อมไปทางนู้น ใช่แล้วเอาแบบนี้ อุ๊ยสวยมากแล้วก็มันสูงลงไปแล้วก็น้ำไหลลงไปโอ้นึกถึงตอนที่น้ำเยอะๆอ่ะคนลุกเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ พอเร็วแล้วมันก็หงายหลังดิโอ้สาธุเล็กๆแต่ว่าสวยมากเลยอ่ะเดี๋ยวเขาเดินทางนี้โอ้ดูฝั่งทางนี้ชันกว่าฝั่งเมื่อกี้อีกน้ำมันเห็นละอองน้ำมันกระแทกฝั่งนี้ดูตรงนี้ เอาไม่เล่นมั้ง อู้ดูมองขึ้นไปนู่นก็สวยเลยอ่ะ
เอาไม้น้ ความรุนแรงของ ำดูดิถ้าลงไปนะจะรอดเหรอ นี่หินกัน สวยอ่ะ มันคือน่ากลัวแต่ว่าสวยอ่ะสุดยอดเลยค่ะ โอ้อยากเล่นน้ำเลยได้ยินเสียงน้ำแล้วก็ได้กลิ่นน้ำแบบ มันเป็นกลิ่นน้ำอ่ะนึกออกไหมมันหอมน้ำอ่ะ หินข้างหลัง ใช่เป็นกลิ่นน้ำตกอ่ะโอ้สุดยอดไปเราลงไปถ่ายรูปตรงนั้นน่ะข้างล่างอู้ แม่ชี้ก่อน นั่นเดี๋ยวนะสวยมาก นี่เขาก็ คุ้ม ไม่ได้ ค่าโอ้ กิน ตรงนี้แบบกินน้ำตกแรงมาก เย็นเลยอ่ะสร้างมาให้ดู โอ้ยังไม่ถึงนู่นเลย ว้าว อ๋อพอข้างหลัง ตรงนี้สวย ว้าวอู้ยอด การไปการไปการไปน้ำตามแล้วก็ไปดู อ้าสุดยอดอ่ะปูลอยเหมือนมีเขาเอาอะไรไปหาปลาหรือเปล่ามันเป็น ที่จับปลา เป็นตาข่ายแล้วก็มีโอ้ตรงนี้น่ากลัวมากสุดยอดอ่ะ แก ไป เย็นมากเลย ตรงนี้บอกเลยว่าเสียวมากแล้วมองไปในเนี้ยเห็นไหมมันเห็นภูเขาอ่ะ มองลอดน้ำไปเห็นภูเขา สวยมากอ่ะ ไป เดี๋ยวเราจะไปต่อ ไปอีก ไปดูให้ครบรอด้วย ยืดนั่งทำ รถซึมซับบรรยากาศ สุดยอด ไป ไปอีก มีอีกไหมอ่ะ ที่ได้หิน เสียงมาก โอ้ น่ากลัว ไปดูตรงนั้นเขาทำอะไรอ่ะเขาหาปลาหรือเปล่าอุ้ยถ้าเขาหาปลามันจะสุดยอดมากเลยนะ ต้องเฝ้าเลย ไปอู้เดี๋ยวนะ ดูตรงนี้ดิ ดูตรงนี้ที่มองมาเป็นแอ่งเมื่อกี้เราไม่เห็นมุมนี้ สวยมาก มุมนี้สวย แรงมากเลยโอ้โหไหน เฮ้ยขนลุกอ่ะนี่ดูน้ำง่ายตรงนั้นดิเฮ้ยเดี๋ยว ลงมาทางนี้มั้ย ตรงนี้ก็สวย เขาดูน้ำดิเป็นสีฟ้าฟ้าเขียวๆอ่ะนี่เขาหาปลาจริง ซูมไปดูนะครับกำลังหาปลา ดูเขาหาปลาจริงๆนี่อยากลงไปดูว่าอยากลงเขาลงทางไหนอ่ะเขาหาทางไปอ่ะเอ้ามึงบอกว่าทางไปบีดใช้บีด นี่ไงทางเขาลงนี่ไงนี่ไง ใช่แต่อันนี้ไม่ใช่ทางไปบีดหรอกทางไป รู้ จับปลาเราจะ เขาลงไปจับปลาตรงนี้ ไปดูไป ลงไปข้างหลังไหมลงไหวไหม ไม่น่าไหว น่ากลัวนะ นี่โอ้นี่เป็นทางสลิง ทางซิปไลน์เดี๋ยวว่า จะซิปไลน์โอ้นี่เป็นแบบนั่งกินกาแฟเป็นซิปไลน์ เพื่อเป็น เห็นไหม นี่เป็นที่นั่งกินกาแฟมันซิป เอ ไล อ น์ กินกาแฟเป็นซิปไลน์ เป็น ขอดูหน่อย มีเชือกด้วย
นายกเชือกสลิง เก้าอี้กินกาแฟ น่าจะกินกาแฟตรงกลางนู้นใช่ไหม อู้สลิงแข็งแรงมากอุ๊ยจับสิ แข็งแรงไม่ตามสลิงไปแล้วก็กินกาแฟยังนี่เขาใส่ที่ดักปลาอยู่ครับเรากำลังใส่ที่ดักเลย เนาะ นี่มันแหลมมากเลยอ่ะ ถ้าล่วงลงไปหน้าแหกเลยมองไม่เห็นอ่ะซูมไป ชูไม่ดูอ่ะ ลงไปยังไงวะ โอ้ได้ปลาว่ะแล้วได้ปลาอยู่ใกล้นี่ใกล้เราได้ปลาโอ้ได้ไลฟ์บ่ไม่ได้ยินนะโอ้ปลาเต็มมือเลยได้ปลาอยู่ เมื่อกี้ขาพลิกแบบข้างนี้อย่างนี้เลยอ่ะคือล้มตะคุบตะคานอ่ะโอ้ตาย อันนี้ ตรงนี้เป็นที่ปล่อยทิพลาย บอลเลยขยิงแล้วนั่นโอ้ รอดบ่นี่ นี่นะมันมี อู้ตรงนี้น้ำสวย กว้างเลย ขนาดน้ำน้อยยังน่ากลัวเลยอ่ะ ไปถึงนู่นเลยดูความกว้างมันถึงนู่นใจนู่นเลยเริ่มเห็นชายหาดแล้วก็ สวยมาก เห็นหาดไหม เขาบอกว่าเป็นบีดเนี่ยเขาบอกว่าบีดหลายบีดแล้วยังไม่ถึง จะ เล ไม่ ย ไกล ไปลองไปดูกัน ลองไปดู โอ้เอาอีกแล้ว ร้านอาหาร มันแบบมันแทงเปียบเลยอ่ะโอ้รอดบ่นี่วันนี้ เล่นซิปไลน์แล้วพอตั้งใจจะมาเล่นซิปไลน์ มันเปียบตลอดเลยปกลัวตอนเช้ามัน ถ้าตอนเช้ามันระบมจะทำยังไงเนี่ยเดินยังไงให้ขาพลิกอ่ะ นี่ อืม ครับมีน้ำดื่มไหม ฟรีบังกะโลฟรีวอลเลย์บอลฮะฟรีวอลเลย์บอลฟรีพูลวอลเลย์บอลโบ๊ททูดอลฟินเบสซันเซ็ตวิว ดูมีน้ำหาที่นั่งพักดื่มน้ำสักหน่อยเนาะซื้อมา เดี๋ยวเราไปซื้อน้ำ ข้างล่างก่อน นั่งรอเลยตรงนี้นั่งได้แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูบีดนั่งสักแป๊บหนึ่งเห็นบีดแล้วเอ้ยมีพูลด้วย มีพูลสักรอบไหม นั่งข้างใน เดี๋ยวเปลี่ยนรองเท้า ดีนะใส่รองเท้าเอารองเท้าแตะมาด้วย เดินได้ไหมน้องแต่ รองเท้าแตะน่าจะเดินได้เดี๋ยวจะลองดูมันเจ็บตรงข้อเท้าไม่ได้เจ็บปลายเท้า แต่ปลายเท้าอ่ะเจ็บตั้งแต่เมื่อวานตอนพายเรือคายักแล้วก็เดินบนหินแต่ว่าข้อเท้าอ่ะแทงเลยแหละอ้าวเราจะลงไปบีดกันจะได้เนาะไม่รู้ว่าเขาเล่นน้ำได้ ไม่ได้เอาเสื้อผ้าเล่นน้ำมา โอ้บีดร้อนมาก โอ้สวยมาก เสียเข้าไป จะเล่นน้ หนาวเล่นน้ ำชุดนี้ก็ได้ ขอให้ได้เล่น ว้าว สวยมากถึงนู่นเลย มีเก้าอี้ให้นั่งด้วย ำนั่งตากแดด อู้ สุกไหมนะบอกให้ สุกได้ ว้าว สวยมากว้าวเล่นน้ำได้พอเอาขาไปหย่อนก็ยังดี ก็ตัวนี้เย็นใจเย็น อยากเล่น เ
ลื่นนะระวังนะพี่วางกดก่อนฮัลโหลปอลึกน้ำลึก แค่ตรงนี้เอง ตัวลื่นนี่ไม่วางกับ โอ้ ปอเลย ดูน้ำมันไหลไปทางนู้นดิสุดยอดเลยอ่ะ มันลึกมากตรงนี้ ไม่มีใครได้ยินหรอก สุดยอดเลยอ่ะ ยินฝั่งนี้มันใหญ่มากเลย ฝั่งนู้นสวยนี่หาดเป็นของฉันคนเดียวสวยมากอะดูดิมีใครได้ยินไหมสุดยอดเลยอะ น้ำใสมาก น้ำใสไหลเย็นมาเด้อเล่นน้ำสุดยอดเลย เมาหลีพีคนเดียวเลย เมาผู้เดียว เมาหาดลีผีผู้เดียวเลยสุดยอดไปเดี๋ยวจะขึ้นไปแล้วเล่นคนเดียวมันไม่สนุกนะไม่มีใครเล่นด้วยเลยอะเมา แคบ เพราะว่าน้ำมันลดลงมาเยอะจริงๆแล้วเขาน่าจะเล่นตรงแถวๆนี้ได้คิดว่านะมันน่าจะไม่ต้องลงมาเยอะขนาดนี้อ่ะแต่กล้องสั่งคานค่ะแต่กล้องสั่งหมอบลงไปเลยน้ำเย็นอุ้ยดูดิเป็นหินเหมือนทะเลเลยอ่ะเป็นมีหอยอ่ะเหมือนทะเลเลยแค่นี้ก็ดีใจอ่ะเมื่อกี้เหมาหาดหลีผีคนเดียวเลยไปเดี๋ยวพอไปล้างน้ำเปล่าอ่ะเขามีที่ให้ล้างตัวตรงนี้ไปสุดยอดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอนะครับเป็นกำลังใจให้ปอด้วยนี่เที่ยวลาวใต้แบบใต้สุดตามคำแนะนำนะคะเพราะว่าเที่ยวปอไปเที่ยวปากเซเที่ยวลาวครั้งแรกใช่ไหมมีคนแนะนำว่าให้ปอมาน้ำตกลีผีแล้วก็คอนพระเพงโอปอก็มาตามคำแนะนำของคนดูนี่แหละของ FC เนาะก็ขอบคุณทุกคนที่แนะนำที่เที่ยวในลาวให้โอปอนะคะขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณที่ชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะไปเดี๋ยวโอปอล้างตัวก่อนนี่เดี๋ยวเรานั่งตรงนี้นี่ไปตักเอาซื้อเนี่ย น้ำสีไม่สีมีใบพักนะทั้งหมด มาหาสมุนไว้ โมหน้ามืดกินกับไปพ่อได้สอนกินนะ โอ้คนไหลคืองามแท้ปลูกกินป่ะคะนี่โอ้คือปลูกงามแท้โอ้น้ำไหลมาจากตรงนู้นเลยโอ้สวยเลยอ่ะนู้นนะสุดยอดถ้าไม่มาเสียใจมากเลยนะเนี่ยตรงนี้ต้นไม้ก็รู้แล้วโคนต้นไม้มันลอยน้ำมันชักเฮ้ยไปก่อนเลยขายอะไรโอ้ขายเสื้อผ้าวันนี้มาเด้อตะเขามากินด้วยกันเด้อ ปล่อยกุ้งน้ำคลอง เปิดกุ้ง